สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนมันม่วงค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มสูตรเค้กง่ายๆทำกินทำขายเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนจะลงมือทำเราก็ไปเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปก็มาทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดค่ะใส่เป็นนมสดรสจืดหรือรสธรรมชาตินะคะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันค่ะจะใส่เป็นน้ำมันพืชนะคะตามด้วยสีม่วงเล็กน้อยค่ะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันคาโนราก็ได้ค่ะต่อไปก็ใส่แป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงฟูและผงมันม่วงค่ะร่อนส่วนผสมทั้ง3อย่างลงไปในชามผสมค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะเราไปตีไข่ขาวกันต่อเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวถ้าไม่มีใช้ครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแจ็คแบ่งใส่3ครั้งค่ะเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดเราก็จะตีไข่ขาวต่อค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยนำมาแบ่งใส่3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือแต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรทำนานนะคะเพราะอาจจะทำให้เค้กยุบได้ค่ะคนตะล่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือและจบท้ายด้วยการใช้ไม้พายคนตะล่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปใส่ถาดค่ะถาดที่ใช้เป็นขนาด23 คูณ 32 เซนปูกระดาษไขและทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดด้วยนะคะใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็เกลี่ยให้เรียบค่ะเสร็จแล้วให้รีบนำเข้าอบทันทีค่ะถ้าพักไว้นานส่วนผสมจะกลายเป็นสีเทาค่ะก่อนนำเข้าอบก็อย่าลืมกระแทกพิมพ์เบาๆด้วยนะคะเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลา22นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำออกจากพิมพ์ดึงกระดาษไขออกเราก็นำมาตัดแบ่งค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มค่ะแล้วก็หอมมากๆสีของเค้กก็จะเป็นสีม่วงอ่อนค่ะถ้าใครมีปัญหาว่าทำแล้วเค้กออกมาไม่เป็นสีม่วงแนะนำนะคะให้เรารีบผสมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากันโดยเร็วแล้วก็รีบนำเข้าอบค่ะเพราะว่าถ้าพักไว้นานเขาจะเปลี่ยนสีค่ะชิฟฟ่อนมันม่วงวันนี้จะใช้เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะสูตรนมข้นหวานค่ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีทำไว้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะหรือถ้าเพื่อนๆชอบเป็นวิปปิ้งครีมก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ
เค้กชิฟฟ่อนมันม่วงที่ทำในวันนี้จะตัดเป็นเค้กชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมค่ะสูตรนี้ก็จะทำออกมาได้8ชิ้นค่ะตัดชิ้นใหญ่หน่อยนะคะถ้าเป็นเพื่อนชอบชิ้นเล็กจะตัดให้เล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะตามที่ชอบเลยค่ะเนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อยรสชาติไม่หวานมากค่ะจะทดสอบใส่กล่องขนาดเบอร์ M ก็ใส่ได้2ชิ้นกำลังพอดีเลยค่ะถ้าใครทำขายก็ลองใส่กล่องแบบนี้ดูนะคะดูสะอาดแล้วก็น่าทานด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ